อนูนากิเอา DNA ทั้งอย่างผสมลงไปจนมีตัวหนึ่งสำเร็จขึ้นมาตัวแรกตัวนั้นชื่ออดัมเชดโดแล้วก็โคลนิ่งแบบอดัมเนี่ยเอาแบบก๊อปปี้มาเลยปิ้งมาเป็นล็อตเลยก๊อปปี้ไม่ไหวเว้ยเราต้องการปริมาณมากทำไงดีวะก็เลยสร้างอีฟขึ้นมาแต่ว่าอีฟเนี่ยไม่ต้องทำงานแต่ว่าแค่มาสืบพันธุ์อนูนากิก็เลยใส่ระบบสืบพันธุ์เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปในสมองถึงโปรแกรมที่ต้องการให้มีการสืบพันธุ์โดยไม่ต้องเป็นฤดูไอ้เชี่ยกูอยากสืบพันธุ์ทุกคืนไม่เหมือนสัตว์อื่นในโลกนี้ไม่ใช่นะเว้ยสัตว์อื่นในโลกนี้เขาเป็นหน้าเป็นฤดูถูกป่ะแต่มนุษย์เรานี่หื่น all the time หื่น all the time แมนเพราะว่าเขาใส่ไว้เพื่อมันจะได้ออกลูกเยอะๆเพื่อออกลูกมาเพื่อกูจะใช้งานมันสมัยก่อนนะที่อนูนากิเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าอนูนากิเนี่ยเขาสมัยโบราณเขามาจากกลุ่มดาวที่ตามศิลาจารึกเนอะเขาก็ชี้ตำแหน่งดาวไปยังจุดพิกัดที่หนึ่งซึ่งดาวนั้นนะมันชื่อนิบิรุซึ่งในดาวนิบิรุเนี่ยมันเคยจะชนโลกมาแล้วทีนึงในตำราประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์นะมันดาวนิบิรุอยู่จริงซึ่งนิบิรุเนี่ยอย่างสมมติโลกเราโคจรรอบสุริยะเนี่ยเส้นทางโคจรของเราเนี่ยเขาเรียกว่าออร์บิทของเราเนี่ยกว่าจะครบ1วงกลมเนี่ยก็คือ365วันเพราะว่าวงเรามันเล็กแค่นั้นไงแต่ของนิบิรุเนี่ยกว่าจะเดินโคจรมาครบเนี่ยคือเส้นวงเขาใหญ่ดาวเขาดวงเบิ่มเลยแล้วเส้นเขาใหญ่มากทีนี้กว่าจะโคจรมา1กลับมาโลกใกล้โลกอีกทีเนี่ยมันสักเท่าไหร่ 2,000 ปีมั้ง 2,000 ปีหรือ 3,000 ปีหรืออะไรเนี่ยทุกเป็นพันปีอ่ะทีเนี้ยนิบิรุเนี่ยดาวเขาไม่ได้มีชั้นบรรยากาศอย่างโลกคือน้อยมากที่จะมีดาวที่มีชั้นบรรยากาศเพอร์เฟคน่ารักสวยงามแบบโลกครับนิบิรุเนี่ยเขามีชั้นบรรยากาศที่นี่ เขาก็ต้องใช้แร่ธาตุชนิดหนึ่งที่มันเป็นแร่ธาตุที่มหัศจรรย์ที่สุดในจักรวาลแร่ธาตุเนี้ยไม่แปรเปลี่ยนสถานะและคงความแข็งแกร่งมั่นคงสะอาดบริสุทธิ์มันคือทองคำแล้วเขาเอาทองคำเนี่ยไปทำวิธีกรรมอะไรสักอย่างที่มันบดละเอียดเป็นผงเกล็ดทองคำผงละอองนะแล้วเขาโปรยเหนือน่านฟ้าให้เป็นชั้นบรรยากาศซึ่งปกป้องคุ้มกันได้ทุกรังสีและเขาทำออกมาให้มันเป็นคล้ายๆกลิชเขาเรียกว่ากลิชเขาแบบเหมือนตาข่ายปกป้องดาวนิบิรุทั้งหมดแล้วก็ทองคำเนี่ยคุณประโยชน์มากเลยแต่ทีเนี้ยมันเริ่มเสื่อมชำรุดสึกหรอและมันเริ่มวัตถุจะหมดชาวอนูนากิที่อยู่ในดาวนิบิรุเนี่ยก็เลยไปตระเวนอันนี้ตำนานอนูนากินะก็เลยไปตระเวนกาแล็กซี่ต่างๆเพื่อที่จะหาแร่ทองคำปรากฏเขามาเสิร์ชเจอมีอยู่3ดวงก็คือ1ซูเปอร์เอิร์ธเขาเรียกซูเปอร์เอิร์ธดาวคล้ายโลกเราเนี่ยแต่อยู่ตรงปลายมิลกี้เวย์แล้วก็2อยู่ที่มาร์สก็คือดาวอังคารข้างใต้มีทองคำแต่ดวงที่3เนี่ยเขาตกใจเพราะมันเยอะมหาศาลเลยชื่อว่าโลกก็คือโลกเรานี่คือตำนานนะครับทุกคนโอเคนี่คือตำนานอนูนากิที่เป็นแกปว่างระหว่างก่อนหน้านั้นเป็นโฮโมเซเปียนแล้วมันหายไปช่วงแล้วมีอยู่ช่วงนึงโฮโมเซเปียนก็ฉลาดขึ้นมากลายเป็นแบบ ทั้งวิวัฒนาการทางด้านร่างกายยืนตัวตรงแล้วก็หยิบจับแล้วปลูกการเกษตรแล้วก็มีเครื่องนุ่งห่มมีศิลปะวาดผนังอยู่มันก็กลายเป็นงี้ได้ไงวะเนี่ยไอ้แกปตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแกปที่อนูนากิลงมาพอดีเขาลงมาพอดีลงมาตรงแกปช่วงนั้นพอดีทีเนี้ยพอลงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มาขุดทองปรากฏว่าเขาเอาเผ่า ต่างดาวมาชื่ออีกิกิเนาะอีกิกิเนี่ยเป็นเผ่าเหมือนเคยดูเวลาเรียนป่ะเป็นตัวเป็นหัวโล้นเวลาเรียนเคยดูตัวโล้นตัวไม่มีขนครับนั่นน่ะอีกิกิเลยในเรื่องเวลาเรียนชัดเลยนั่นน่ะไอ้คนเขียนนั่นน่ะแม่งมันเห็นอะไรมาแน่ๆหลายเรื่องแล้วไอ้เนี่ยไอ้คนเนี้ยคนเขียนบทเนี่ยพออนูนากิเขาลงมาแล้วเขาเอาอีกิกิลงมาจำนวนของอีกิกิมันมีมากมายมหาศาลเขาเอาอีกิกิมาขุดทองใช้เป็นแรงงาน ขุดเป็นหลายหมื่นปีนะคิดดูสมัยก่อนขุดที่โลกนะแสดงว่าก่อนโลกเยอะมากนะทองเนี่ยเยอะมากใช่ทีเนี้ยด้วยการกดขี่ข่มเหงต่างๆอีกิก็เลยเหมือนมีหัวหน้าเป็นตัวอัลฟาเนาะ
ที่มันแข็งแรงที่สุดเนี่ย มันก็ประชุมกันว่าทำไมเราต้องยอมเป็นทาสมันตลอดเวลาอย่างนี้ให้มันโคงสับพวกเราระดมพลกันดีกว่าแม่งกบฏปฏิวัติแม่งเลย เรามีเยอะกว่ามันกลัวมันทำไมวันหนึ่งแม่งก่อกบฏแม่งลุกฮือขึ้นมาแม่งไปสู้อนุนากิมาปุ๊บโอเคอนุนากิมันเป็นยักษ์เนาะคืออิกิกิตัวใหญ่นะแต่ว่าก็ไม่เท่าอนุนากิคืออนุนากิมันลงมาเป็นทหารเลยไงแล้วเขามีอาวุธคลังแสนยานุภาพของเขาอ่ะเขากวาดทีเดียวแม่งหั่นครึ่งหมดเลยอ่ะคือศาสตร์ยิงไปเนี่ยเละหมดเลยเกิดเป็นสงครามอิกิกิกับอนุนากิเป็นตำนานขึ้นมาโคตรมันอ่ะแล้ว แล้วตอนหลังอนุนากิแม่งอิกิกิสูญพันธุ์หมดเหลือแต่อนุนากิแบบเอาไงดีวะแม่งเอาไงดีวะก็เลยไปเห็นเผ่าพันธุ์นึงอยู่บนโลกเรานี่แหละคือโฮโมเซเปียนคนที่ร่างยักษ์ก็คือโฮโมเซเปียนคือบรรพบุรุษพวกเราเนี่ยแหละใช่ครับโอเคเข้าใจถูกตรงกันผมเข้าใจพี่ละไงต่อก็พอไปเจอโฮโมเซเปียนปุ๊บคราวนี้มันสื่อสารไม่รู้เรื่องมันโง่อ่ะมันจะใช้งานใช้อะไรก็มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะมันยังเป็นอุ้มบะอยู่อ่ะหมายถึงว่าโอเคไม่มีภาษาที่จูนตรงกันติดใช่ยังไม่มีภาษาที่ใช้แบบมือไม้ยังใช้อุ้มบะอยู่ เขาก็เลยจับมาทดลองเปลี่ยนยีนพันธุกรรมคือตัดต่อเอาเซลล์ DNA ของอนูนากิของพลีเอเดียนของเกรย์หลายๆเผ่าพันธุ์โดยและมีของเรปทิเลียนด้วยเรปทิเลียนคือเผ่ากิ้งก่าเพราะเรปทิเลียนเนี่ยมันฉลาดมากเขาก็เอา DNA ทั้งอย่างผสมลงไปก็ล้มเหลวจนมีตัวหนึ่งสำเร็จขึ้นมาตัวแรกตัวนั้นชื่ออดัมเชตโตอดัม01อ่ะคิดดูดิไอ้เชตโตคือโอ้ยผมฟังมาตั้งนานแบบอย่าบอกนะแล้วใช้ด้วยแล้วไปต่อหลุดจัดแต่นี่พี่ก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะอันนี้พี่เอาตำราฝรั่งมาเล่าต่อพอมันสำเร็จปึ๊บสำเร็จคุยรู้เรื่องว่าเฮ้ยแม่งสอนได้ด้วยแล้วมันไม่ทรยศเหมือนอิกิกิด้วยมันอนุนากิก็เริ่มรักอดัมแล้วก็โคลนิ่งแบบอดัมเนี่ยเอาแบบก๊อปปี้มาเลยปิ้งมาเป็นล็อตเลยทีเนี้ยสรุปมานั่งก๊อปปี้ไม่ไหวเว้ยเราต้องการปริมาณมากเราต้องการจำนวนมากทำไงดีวะก็เลยสร้างอีฟขึ้นมาเป็นฝ่ายผู้หญิงใช่เอาโฮโมเซเปียนเพศเมียนี่แหละมาอีฟแต่ว่าอีฟเนี่ยไม่ต้องทำงานแต่ว่าแค่เป็นมาสืบพันธุ์ทีเนี้ยอนุนากิก็เลยใส่ฟังก์ชันตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันสืบพันธุ์เข้าไปในอดัมเข้าไปในพวกกลุ่มอดัม1 2 3 4เนี่ยใส่กระปูเข้าไปใส่กระปูก็ใส่ระบบสืบพันธุ์เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปในสมองถึงโปรแกรมที่ต้องการให้มีการสืบพันธุ์โดยไม่ต้องเป็นฤดูไอ้เชี่ยคือกูอยากสืบพันธุ์ทุกคืนไม่เหมือนสัตว์อื่นในโลกนี้ไม่ใช่นะเว้ยสัตว์อื่นในโลกนี้เขาเป็นหน้าเป็นฤดูถูกป่ะแต่มนุษย์เรานี่หื่น all the time หื่น all the time แมนเพราะว่าเขาใส่ไว้เพื่อมันจะได้ออกลูกเยอะๆเพื่อออกลูกมาเพื่อกูจะใช้งานมันกูใช้งานมันใช่นี่แล้วเขาใส่โค้ดด้วยนะโค้ดโปรแกรมว่าไม่ว่าลูกหลานจะออกมาเท่าไหร่ลูกหลานก็จะสืบทอดไอตัวหื่น all the time เนี่ยอยู่ใน DNA ชั่วลูกชั่วหลานจะบอกแล้วว่ามันโคตรมันอ่ะฟังแล้วมันจัดผมมันจริงคือมันมีคนมาย่อยให้ฟังดีนะอันนี้เล่าแบบสรุปเพราะว่ารายละเอียดจริงของช่องฝรั่งมันรายละเอียดมันสูงมันมีชื่อของอนุนากิ2พี่น้องที่เป็นกษัตริย์แล้วก็มีชื่อของอัลฟามีตัวละครเยอะแต่ทีเนี้ยพอมันคืนออเดอร์ไทม์เขาก็บอกว่าโอเคยิ่งตอนพลบค่ำตอนที่กลับเข้าที่พักให้ระบบคืนตัวเนี้ยทำงานแบบเร่งพลานุภาพพวกมึงไปอุ้มบะกันพอฟ้ามืดปุ๊บทุกคนแม่งระบบแม่งตื่นปึ้งแม่งกระปูตั้งเข้ามาแม่งก็อุ้มบะทั้งเมืองเว้ยอุ้มบะสักพักท้องคลอดออกมาสำเร็จออกลูกออกหลานเยอะแยะมากมายออกเพียบโหคราวนี้แบบใช้งานกันกระจุยเป็นหมื่นปีก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าเขาเลี้ยงดูอย่างดีอนุนากิแบบรักโฮโมเซเปียนมากกว่าพวกอิกิกิครับเพราะว่าโฮโมเซเปียนไม่คิดกบฏแล้วแบบเหมือนเผ่าพันธุ์พวกเราแบบน่ารักอ่ะครับ
แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมี อันนี้เรื่องไม่ชัวร์นะแต่ว่ามันเป็นบางจิ๊กซอว์ที่พี่ได้รับข้อมูลมาคือไอ้ดาวเนี้ยมันดันมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งอยู่เว้ยก่อนอนุนากิจะลงมามันชื่อเลปทิเลียนก็คืออยู่บนดาวที่ชื่อว่าโลกใช่เลปทิเลียนเนี่ยอยู่มาก่อนมนุษย์ ทีเนี้ยเลปทิเลียนเนี่ยต้องพูดอย่างนี้เซลล์ของสิ่งมีชีวิตบนดาวโลกเนี่ยสัตว์ที่อยู่คงทนผ่านทุกอุทกภัยผ่านทั้งภัยพิบัติทุกอย่างมาได้เนี่ยคือสัตว์เลื้อยคลานกิ้งกาสัตว์เลื้อยคลานเท่านั้นเลื้อยคลานนี่คืออะไรก็คือสายสปีชีส์สายพันธุ์เรปไทล์เนี่ยมันแปลว่าอะไรก็ตามที่มี4ขามีตัวเป็นเกล็ดและเดินด้วยท้องมันก็จะรวมไปทางตัวเฮียโคโมโดจระเข้แล้วก็กิ้งก่าจิ้งเหลนจะสังเกตว่ามันมีไดโนเสาร์อยู่พันหนึ่งแม่งคงอยู่ทุกวันนี้ก็คือจระเข้ถูกไหมใช่และแม่งเป็นสายพันธุ์เดียวที่มันไม่ adaptation form นะฟอร์มมันคงดึกดำบรรพ์ 100% น่ะว่ะคิดดูดินี่สืบมาจนทุกวันนี้ขนาดมีอุกกาบาตตกน้ำท่วมโลกนะมันยังรอดแล้วมันไม่อะแดปด้วยคนอื่นเขายังอะแดปเพื่อความอยู่รอดอย่างสมมติไอ้กิ้งก่าแผงคอใหญ่ๆนั่นน่ะอันนั้นมันก็ไม่อะแดปนะมันแค่ปรับขนาดเล็กลงว่ะจระเข้ก็ไม่อะแดปมันก็เลยเป็น DNA ที่มหัศจรรย์มนุษย์ต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญาแต่ว่ามีความดุร้ายเนี่ยเขาก็อยากจะที่อยู่มาก่อนเราเนี่ยเขาก็อยากจะสืบทอดให้เผ่าพันธุ์เขาอยู่รอดเนอะเขาก็เลยใช้วิธีผสมเซลล์ของเขาเนี่ยเข้ากับตระกูลเรปไทล์เพื่อดำรงรอดเผ่าพันธุ์ครับทีนี้ไอ้บีอิงเนี่ยมันไม่ใช่โฮโมเซเปียนมันเหมือนมนุษย์นี่แหละแต่มันฉลาดกว่าพวกเรามันก็ผสมพันธุ์ DNA ของเผ่ามันเนี่ยกับสัตว์เลื้อยคลานบนโลกเราเนี่ยผสมมากเข้าจนมันสืบทอดอยู่รอดกลายเป็นเรปทิเลียนฮิวแมนนอยด์ทีนี้พอมันยีนมันผสมกันมากๆไอ้ความสัญชาตญาณดิบของจระเข้ของสัตว์โคโมโดของอะไรเนี่ยมันฝังเข้าไปในจิตสำนึกพวกมันด้วยมันก็เลยชอบกินมนุษย์เชี่ยโคตรมันชอบคือมันชอบกินเนื้อมันฉีกมันเป็นสัตว์สายยักษ์นะก็คือแบบฉีกกินเนื้อฉีกถึงดูสังเกตโคโมโดสังเกตตัวเฮียสังเกตจระเข้เนี่ยมันจะงับกระชากฉีกกระชากถูกป่ะแล้วพวกนี้เอายีนพวกนี้ผสมเข้าไปในตัวมันเกินครึ่งมันก็จะกลายเป็นความดิบเถื่อนของเรปไทล์เนี่ยอยู่ในตัวพวกมันทีนี้สมัยโบราณเนี่ยมันก็มีพวกโฮโมเซเปียนก็ถูกกดขี่ข่มเหงใช้งานขุดทองหามรุ่งหามค่ำส่วนเรปไทล์ก็เข้ามาลากไปกินอย่างโหดเหี้ยมเรื่องมันก็สืบโฮโมเซเปียนเป็นผู้ถูกกระทำนับหลายร้อยปีจนเรื่องเนี่ยรู้ไปถึงสมาพันธ์องค์กรคุ้มครองอวกาศชื่อ Galactic Federation of Light ซึ่งมันเหมือนกับ UN ผู้นำของกาแล็กซี่แต่ละกาแล็กซี่จะมีผู้นำอยู่ผู้นำเหล่านั้นเนี่ยจะถูกส่งมาเป็นสมาชิกเมมเบอร์อยู่ใน Galactic Federation ทีนี้เขาก็จะคุ้มครองดูแลความเรียบร้อยปกป้องดูแลทุกอย่างทั่วจักรวาลเรื่องรู้ไปถึงหูเขาเนี่ยกับพวกโอไลออนกับพวกแบบพีเอเดียนนั่งยานมาเลยชื่อเยรูซาเล็มยานลำเนี้ยใหญ่แบบครอบเขาเรียกว่าครอบพีระมิดเหมือนครอบทวีปแล้วลงมาขับไล่อนุนากิทั้งหมดออกบอกว่าดาวเนี้ยโฮโมเซเปียนมีสิทธิ์ที่จะอยู่อย่างชอบธรรมและเขาสามารถกินดื่มมีชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องเป็นทาสใครบนดาวดวงนี้ได้เลปทิเลียนอนุนากิออกไปอนุนากิไม่สู้ไม่ได้มันต้องออกต้องจบแล้วขนประชากรทั้งหมดในอนุนากิขึ้นยานกลับเลยไม่เหลือร่องรอยแม้แต่คนเดียวแล้วจะขับไล่เลปทิเลียนบอกว่าอ้าวคุณมีสิทธิ์อะไรมาขับไล่พวกเราอยู่ดาวนี้มาก่อนตามกฎจักรวาลกาแล็กซี่แล้วเราคือผู้ถือครองโดยชอบธรรมเรามีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายอวกาศพวกกาแล็กติกแม่งหน้าหงายบอกจริงด้วยของมันว่าทำไงดีวะกูไล่มันไม่ได้วะงั้นพวกเจ้าต้องลงไปอยู่ใต้ดินห้ามให้มนุษย์หวาดกลัวอีกเด็ดขาดเลปทิเลียนเนี่ยอยู่ใต้ดินยันทุกวันนี้อันนี้ฟังเอามันนะครับทุกคนฟังเอามันคือถ้าอยู่ใต้ดินห้ามให้มนุษย์เห็นถึงการมีอยู่ของพวกเจ้ารุ่นหลานเหลนหลนจะไม่มีการสืบทอดเรื่องราวของพวกเจ้าอีก
มนุษย์ต้องหลุดพ้นจากความหวาดกลัวของการมีอยู่ของพวกเจ้าทั้งหมด และพวกเจ้าห้ามมายุ่งกับมนุษย์ห้ามมาทำร้ายมนุษย์ เพราะว่า โลกเราเนี่ยทุกคนคิดว่าน้ำประกอบด้วยโลกเรา 70% ใช่ไหมใช่แต่ผมให้ทุกคนพิมพ์ใน ChatGPT ตอนนี้เลยมวลรวมของดาวโลกเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบกี่เปอร์เซ็นต์ ChatGPT จะพูดว่า 0.03% จะบอกว่ามีพื้นดินเหรอมากกว่าน้ำเหรอใช่ใช่พื้นดินมากกว่าน้ำ 99.997% เป็นโลหะเป็นลาวาและเป็นคอร์แกนโลกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรไทเทเนียมแล้วก็เป็นพวกอย่างเงี้ยพวกแร่ธาตุพวกอะไรเงี้ยพวกชั้นหินแต่ที่เราคิดว่า 70% เนี่ยเพราะว่าผิวโลกต่างหากล่ะปกคลุมด้วยน้ำ70แล้วมันมีแผ่นดินน่ะโผล่พ้นผิวออกมาอันนั้นน่ะ30แต่ถ้ามวลรวมมันไม่ใช่คือผ่าโลกมาครึ่งนึงเนี่ยน้ำเนี่ยบางๆอยู่ขอบๆเลยแต่มวลรวมมันคือมันไม่ใช่น้ำมันคือพื้นดินไม่ใช่น้ำมันเป็นเนื้อดาวเนื้อดาวแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ 99% น่ะเราไม่เคยลงไปสำรวจเลยนั่นคือเหตุผลที่ทำไม NASA ถึงไม่ลงไปสำรวจแอตแลนติกใช่ NASA ลงไปในไอ้ 0.03 เนี่ยนะใน 0.03 เนี่ยเราสำรวจได้ 5% ของ 0.03 แปลว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับดาวเราที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยเรารู้ 0.0000000 3 5นึกออกป่ะแต่ว่ามันมีหลายเหตุผลที่เขาบอกว่าทำไม NASA ถึงเลือกสำรวจต่างดาวมากกว่าแอตแลนติกมหาสมุทรเพราะมันลึกมากลึกแบบลึกเกินน่ะก็เข้าใจมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่รองรับกับสิ่งที่พี่บอกว่าอ๋อไอ้น้ำแม่งมีนิดเดียวเอง0จุดเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าพื้นดินมันเยอะมากก็คือการโลกใช่แล้วมันเข้าไปถึงทฤษฎี Hollow Earth ด้วยนะก็คือไอ้ใต้พื้นนั้นลงไปเนี่ยมันมีโลกอีกใบซ้อนอยู่ข้างใต้เราเนี่ยอยู่บนเปลือกบาเลียโลกจริงๆมันเป็นอีกชั้นอยู่ข้างในเราอยู่ที่เกราะด้านนอกข้างใต้มีระบบนิเวศมีชั้นบรรยากาศแล้วก็มีผืนดินแล้วก็มีพืชพันธุ์อีกชั้นหนึ่งซึ่งไอ้ Hollow Earth เนี่ยคนที่ไปเจอเนี่ยแล้วออกมาเขียนหนังสือเปิดเผยเนี่ยแม่งไม่ใช่คนธรรมดานะแม่งเป็น Admiral Byrd นะ Admiral สูงกว่า General กองทัพเรือนะAdmiral Byrd ในปี1950เนี่ยไล่ตามเรือโซเวียตเนี่ยไปที่แอนตาร์กติกกับน้ำแข็งแล้วข้างใต้ผืนน้ำมหาสมุทรแอนตาร์กติกในความมืดแสงลงไปไม่ถึงเนี่ยที่มันเป็นเรือดำน้ำเนี่ยอาวุธยุค1950เนี่ยเวลามันจะยิงกันใต้น้ำเนี่ยมันก็คือตอร์ปิโดที่มันติดใบพัดแล้ววิ่งไปช้าๆแต่ปรากฏว่าเรือโซเวียตเนี่ยมันถูกยิงแตกด้วยลำแสงแม่งหักกลางแล้วกองทัพเรือสหรัฐแม่งมองไปข้างล่างแม่งเป็นกองทัพไฟส่องไฟขึ้นมาเชดโดเขาหนีกลับไปอเมริกาแล้วเขาขนทัพเรือกลับมาใหม่เป็นทัพเรือพร้อมกับเครื่องบินรบ20 ลำบุกไปที่แอนตาร์กติกปรากฏว่าคราวนี้แอนตาร์กติกแม่งโผล่มาเหนือน่านฟ้าอากาศมาภาคภูมิอากาศเว้ยแต่เป็นสิ่งบินที่เขาไม่รู้จักไม่มีไอพ่นไม่มีใบพัดเป็นเหมือนก้อนเหมือนอะไรไม่รู้เขาบอกรูปร่างไม่ถูกแล้วมันบินออกมาเนี่ยแล้วยิงกองทัพเรือสหรัฐแตกพ่ายเนี่ยภายในเวลาไม่เกิน1 นาทีลุมยิงแต่สิ่งที่ยิงออกมาไม่ใช่กระสุนเป็นลำแสงเหรอไม่รู้เขาบอกไม่รู้คืออะไรเขามองไม่เห็นแต่มันพังหมดเลยพังเละเทะหมดทหารเรือเนี่ยตุยเป็นหลายร้อยนายแต่เขาออกข่าวมาว่าแค่เสียชีวิตแค่6 นายแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นการสำรวจทางเชิงวิทยาศาสตร์ด้านความรู้เขาบอกว่าด้านความรู้อะไรเอาของฝูงบินระดับท็อปไป20 ลำความรู้ยังไงวะใช่คือใต้ดินกับขั้วโลกเนี่ยเขาไม่ให้เข้ามันมีบางชุมเผ่าอยู่ที่เขาดูแลโลกนี้จริงๆคือต้องพูดอย่างนี้ดาวเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนดูแลนะเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทำลายดาวเราดูแลไม่เป็นคนที่ดูแลจริงๆไม่ใช่พวกเราแล้วก็ไม่ใช่เล็บไทยด้วยเล็บไทยมันพยายามจะคอนโทรลพวกเราคือเขาพยายามจะเป็นคิงของมิติที่3ไงแต่ว่าคนที่ดูแลเอิร์ธไกอาจริงๆมันเป็นแบบเผาแสงเนอะซึ่งเขาจะอยู่ที่กำแพงน้ำแข็งกันแสดงเนี่ยผมจะเข้าเรื่องว่าพี่ก็เชื่อเรื่องกำแพงน้ำแข็งที่พวกอาจจะแบบลูกเหนือดิพี่ก็ยังเหมือนคำตอบยังคงเป็นเช่นเดิมสนใจมากเขาเรียกว่าสนใจมากดีกว่า